ประโยคพื้นฐานภาษาอังกฤษ EP 6มาฟังกันครับฉันรักอาหารทะเลมากๆนะครับภาษาอังกฤษพูดว่า I really love seafood I really love seafood นะครับ I really love seafood ฉันรักอาหารทะเลมากๆครับชอบทานอาหารทะเลนะครับต่อมาครับฉันคลั่งไคล้ในกีฬาเบสบอลครับภาษาอังกฤษพูดว่า I am crazy about baseball I am crazy about baseball นะครับ I am crazy about baseball ฉันคลั่งไคล้ในกีฬาเบสบอลครับประโยคต่อมาครับเพื่อนๆที่ใช้บ่อยอาหารที่ฉันชื่นชอบคือผัดไทยครับภาษาอังกฤษพูดว่า My favorite food is ผัดไทย My favorite foodis ผัดไทยครับ My favorite food is ผัดไทยอาหารที่ฉันชื่นชอบคือผัดไทยครับต่อมาครับเพื่อนๆฉันชอบการเดินเล่นในสวนสาธารณะนะครับภาษาอังกฤษพูดว่า I enjoy going for a walk in the park I enjoy going for a walk in the parkpark นะครับ I enjoy going for a walk in the park ครับฉันชอบการเดินเล่นในสวนสาธารณะครับฉันมีความหลงใหลในการสอนหนังสือครับภาษาอังกฤษพูดว่า I have a passion for teaching I have a passion for teaching นะครับ I have a passion for teachingฉันมีความหลงใหลในการสอนหนังสือครับต่อมาครับเพื่อนๆฉันเป็นคนรักแมวนะครับภาษาอังกฤษพูดว่า I am a cat lover I am a cat lover นะครับ I am a cat lover ฉันเป็นคนรักแมวครับเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆกับหนังสือ Converb พูดมัน 1,000 ประโยคนะครับเล่มนี้เป็นหนังสือพื้นฐานภาษาอังกฤษนะครับในหมวดชีวิตประจำวันครับถ้าชอบกดใจมุนแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับหรือถ้าชอบหนังสือกดสั่งซื้อที่ตะกร้าด้านล่างนะครับขอบคุณครับ